เพื่อนๆทุกคนนะคะคลิปนี้จีชวนถักหมวกใบเล็กนะคะจากไหมขนแกะค่ะเข็มที่ใช้นะคะจะเป็นเบอร์7/0ค่ะเมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะวิธีการต่อให้เอานิ้วสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเป็นหลักแรกนะคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะเสร็จแล้วขึ้นโซ่ไป3แถวที่3ถึงแถวที่6นะคะถักเป็นถักตัว F นะคะหรือว่าพอ1คอตลอดแถวเลยนะคะจะนับได้ทั้งหมด32 F นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันให้เพิ่มหลักเอาอันนี้จะได้ทั้งหมด32หลักนะคะถักหลวมๆนะคะไม่ต้องถักแน่นมากถ้าเราไม่มั่นใจนะคะให้ใช้นิ้วสอดนะคะว่าหลักนี้ถักไปหรือยังจะขึ้นแถวใหม่นะคะต้องถักโซ่3ครั้งเสมอนะคะเราจะถักทั้งหมด6แถวนะคะจะได้ความยาวพอดีค่ะหรือถ้าเพื่อนๆลองวัดดูถ้าเกิดว่าไม่พอดีก็ให้ปรับเปลี่ยนนะคะตามขนาดศีรษะค่ะถ้าหาตัวหลักไม่เจอก็ใช้นิ้วดันออกมานะคะจะได้มองเห็นหลักได้ชัดเจนค่ะถักเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตไปตัดไหมหน้าตาก็จะประมาณนี้สามารถเพิ่มความยาวได้ตามขนาดที่เราต้องการนะคะแต่ว่าเจขอแค่นี้สัมผัสนุ่มมากเลยนะคะเป็นไหมขนแกะสามารถเอาตุ๊กตาเอาลายการ์ตูนน่ารักมาติดที่หมวกนะคะเป็นการตกแต่งหรือว่าจะเป็นดอกไม้โครเชต์ก็ได้ค่ะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เจด้วยนะคะถ้าแชร์ไปใน Facebook จะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ